สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทากับผมที่จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกความจริงที่ถูกปิดบังไว้เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านท่ามกลางแสงไฟสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือในห้องเช่าคับแคบช่วงกลางดึกเสียงถอนหายใจของมะลิดังแทรกผ่านความเงียบเธอเป็นเพียงบัณฑิตจบใหม่ที่ยังเคว้งคว้างกับภาระค่าเช่าห้องและค่าหยิบยืมที่พอกพูนขึ้นทุกวันนิ้วเรียวไถหน้าจอไปเรื่อยๆจนกระทั่งสายตาไปหยุดอยู่ที่โฆษณาชิ้นหนึ่งที่เด้งขึ้นมาบนสื่อสังคมออนไลน์รับสมัครคนช่วยเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอรายได้วันละ500ถึง 2,000 บาททำงานที่บ้านได้ไม่ต้องมีประสบการณ์หัวใจของมะลิเต้นแรงผิดจังหวะมันเป็นความรู้สึกก้ำกึ่งระหว่างความหวังและความระแวงแต่ในนาทีที่ยอดเงินในบัญชีเหลือเพียงหลักร้อยความระแวงนั้นก็พ่ายแพ้ต่อความต้องการเอาตัวรอดเธอตัดสินใจกดส่งข้อความไปถามทันทีเพียงไม่กี่นาทีเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นพร้อมกับคำตอบที่ดูสุภาพและเป็นมืออาชีพจากบุคคลที่ใช้ชื่อว่าแอดมินรินแอดมินคนนี้บอกกับมะลิว่างานของเราง่ายมากแค่ดูคลิปวิดีโอที่ส่งให้จนจบแล้วกดถูกใจพร้อมส่งภาพหน้าจอมายืนยันมะลิเริ่มทำตามในทันทีคลิปแรกเป็นเพียงวิดีโอสั้นๆทั่วไปเธอส่งรูปหลักฐานไปไม่ถึง5 นาทีเสียงแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชี10 บาทก็ดังขึ้นแม้มันจะเป็นเงินจำนวนร้อยแต่มันคือหลักฐานที่จับต้องได้ว่าเงินนี้ได้มาจริงๆจิตวิทยาของมนุษย์เรานั้นแปลกประหลาดครับเมื่อได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆสมองจะเริ่มสร้างความเชื่อใจและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่มิจฉาชีพรอคอยแอดมินรินเริ่มชวนคุยอย่างเป็นกันเองบอกว่ามะลิเป็นคนทำงานเร็วและมีหน่วยก้านดีสนใจจะขยับขึ้นไปรับงานระดับพิเศษไหมซึ่งจะได้ค่าตอบแทนสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวมะลิที่กำลังดีใจกับเงิน10 บาทแรกรีบตอบตกลงโดยไม่เฉลียวใจเลยว่าประตูที่เธอกำลังจะก้าวข้ามไปนั้นคือกับดักที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลหลังม่านที่เธอมองไม่เห็นความอำมหิตที่ซ่อนอยู่หลังจากที่มะลิได้รับเงินก้อนเล็กก้อนน้อยจากการดูคลิปสั้นๆความตื่นเต้นที่ได้เห็นตัวเลขในบัญชีขยับขึ้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้เจอทางรอดในชีวิตจริงๆความกังวลเรื่องค่าเช่าห้องที่เคยกดทับอยู่ดูจะเบาบางลงแอดมินรินที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นพี่สาวใจดีในสายตาของมะลิเริ่มส่งข้อความเสียงที่มีน้ำเสียงนุ่มนวลมาชื่นชมบอกว่าวันนี้โชคดีมากที่มีงานระดับโกหลุดออกมาพอดีงานนี้ไม่ต้องดูคลิปบ่อยๆแต่จะได้เงินคืนเป็นก้อนใหญ่มะลิเริ่มสนใจแต่แล้วแอดมินรินก็อธิบายเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยว่างานระดับโกนี้คือการช่วยดันอันดับวิดีโอที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มะลิต้องสำรองเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันความตั้งใจในการทำงานก่อนเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นและเมื่อดูคลิปจบระบบจะโอนเงินต้นคืนพร้อมค่าคอมมิชชั่นอีก300 บาททันทีรวมเป็น 1,300 บาทในทางจิตวิทยานี่คือการสร้างพันธสัญญามะลิเริ่มลังเลมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะมองดูยอดเงินในบัญชีที่มีอยู่เพียง 2,000 บาทสุดท้ายถ้าโอนไปแล้วเขาไม่คืนล่ะความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวแต่แอดมินรินกลับส่งรูปภาพหน้าจอของคนอื่นๆที่เพิ่งได้รับเงินคืนหลักพันหลักหมื่นมาให้ดูพร้อมคำพูดที่ว่าถ้าไม่รีบรับสิทธิ์นี้แอดมินต้องให้คนอื่นนะคะเพราะโควต้ามีจำกัดมากความกลัวที่จะสูญเสียโอกาสหรือที่เรียกว่าแรงผลักดันจากความเสียดายทำให้มะลิตัดสินใจโอนเงิน 1,000 บาทนั้นไปทันทีเธอปลอบใจตัวเองว่ามันคือการลงทุนเธอตั้งใจดูคลิปที่ได้รับมาอย่างจดจ่อที่สุดเท่าที่เคยทำมาเมื่อจบงานเธอกดส่งภาพยืนยันด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยมแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาไม่ใช่ยอดเงินแจ้งเตือนเหมือนครั้งก่อนแอดมินรินส่งข้อความกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ดูตกใจน้องมะลิคะแย่แล้วค่ะระบบแจ้งว่าน้องลืมใส่รหัสโค้ดในบันทึกช่วยจำตอนโอนเงินทำให้ยอดเงินถูกระงับอยู่ในระบบส่วนกลางตอนนี้ยอดเงิน 1,300 บาทของน้องถูกล็อกไว้พี่พยายามช่วยแก้แล้วแต่น้องต้องโอนเพิ่มอีก 3,000 บาทเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนและปลดล็อกยอดเดิมออกมานะคะไม่อย่างนั้นเงิน1,000 แรกก็จะสูญเปล่าทันทีคำว่าสูญเปล่า
กระแทกใจมะลิอย่างแรง ความหวังเมื่อครู่พังทลายกลายเป็นความตื่นตระหนก เธอไม่มีเงินเหลือถึง 3,000 บาท แต่ความคิดที่จะเสียเงินพันแรกไปฟรีๆทำให้เธอนิ่งเฉยไม่ได้มะลิเริ่มมองไปรอบๆห้องเพื่อหาของที่พอจะขายได้ หรือใครสักคนที่เธอจะพอหยิบยืมเงินก้อนนี้มาเพื่อแก้ปัญหาที่เธอไม่ได้ก่อ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการดิ่งลงสู่เหวที่ลึกกว่าเดิม ความเงียบในห้องเช่าดูจะดังกว่าเดิมหลายเท่า หลังจากที่คำว่าเงิน 1,000 บาทจะสูญเปล่า กระแทกเข้ากลางใจของมะลิลำคอของเธอแห้งผาก มือที่กำโทรศัพท์อยู่สั่นเทาจนแทบจะประคองไว้ไม่ไหว จิตใจของเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะที่นักจิตวิทยาเรียกว่า ความเสียดายในต้นทุนที่จ่ายไปแล้ว เธอไม่ได้มองถึงความเป็นไปได้ที่จะถูกหลอก แต่มองเพียงว่าจะทำอย่างไรให้ได้เงินก้อนแรกคืนมา ในที่สุดมะลิก็ตัดสินใจกดเบอร์โทรศัพท์หาเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าฟ้า เสียงสัญญาณรอสายแต่ละวินาทีเหมือนการเค้นหัวใจ จนกระทั่งปลายสายรับมะลิปั้นคำโกหกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เธอมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเพื่อไปจ่ายค่าเทอมที่ค้างไว้ ไม่อย่างนั้นจะถูกระงับสิทธิสอบ ความเห็นใจจากเพื่อนทำให้ยอดเงิน 3,000 บาทถูกโอนเข้ามาในบัญชีอย่างรวดเร็ว แต่มันกลับไม่ใช่เงินที่จะช่วยชีวิตเธอ แต่มันคือเชื้อเพลิงที่มิจฉาชีพรอคอยจะสุมไฟให้แรงขึ้น เธอกดโอนเงิน 3,000 บาทนั้นให้ผู้ดูแลที่ชื่อรินทันที พร้อมระบุบันทึกช่วยจำตามที่เขากำชับไว้ทุกตัวอักษร ความหวังเริ่มกลับมาเบ่งบานอีกครั้งมะลิคิดว่าอีกไม่กี่นาทีทุกอย่างจะจบลง เธอจะได้เงิน 4,300 บาทคืนมา แล้วเธอจะพอเสียทีกับงานนี้ทว่าเสียงแจ้งเตือนจากหน้าจอระบบข้อความจากรินว่า ยินดีด้วยค่ะน้องมะลิ ตอนนี้ระบบปลดล็อกให้แล้ว แต่เนื่องจากยอดเงินของน้องขยับขึ้นเป็นระดับ VIP น้องต้องทำภารกิจสุดท้ายให้จบ เพื่อถอนเงินทั้งหมด 4,300 บาท บวกโบนัสพิเศษอีก 1,500 บาทออกไปพร้อมกัน ภารกิจที่ว่านั้นไม่ใช่การดูคลิปวิดีโอธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือการกดสั่งซื้อสินค้าในระบบเพื่อปั่นยอดขายรินส่งลิงก์สินค้าแบรนด์เนมราคาสูงลิบลิ่วมาให้ พร้อมบอกว่ามะลิต้องสำรองจ่ายเงินอีก 8,000 บาทเพื่อปิดงานนี้มะลิรู้สึกเหมือนโลกหมุนขว้างเงินที่ยืมเพื่อนมาก็หมดไปแล้ว เงินตัวเองก็ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว แต่ผู้ดูแลรินยังคงใช้จิตวิทยาปลอบประโลมผสมการกดดันว่าน้องมะลิคะตอนนี้เงินของน้องไปค้างอยู่ในระบบตั้ง 4,000 กว่าบาทแล้วนะถ้าไม่ทำภารกิจนี้ให้จบเงินทั้งหมดจะถูกทำลายทิ้งตามกฎของบริษัทพี่ไม่อยากให้น้องเสียเงินไปเปล่าๆเลยค่ะพี่ช่วยน้องเต็มที่แล้วนะประโยคที่ว่าพี่ช่วยน้องเต็มที่แล้วมันคือการผลักภาระความผิดพลาดมาให้เหยื่อแบกรับมะลิเริ่มรู้สึกผิดกับตัวเองที่ทำพลาดจนลืมมองไปว่าคนตรงหน้าคือปีศาจในคราบคนใจดีที่กำลังต้อนเธอให้จนมุมภายใต้แสงไฟที่เริ่มสลัวลงในห้องเช่ามะลินั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงสายตาจับจ้องไปที่ยอดเงินคงเหลือในแอปธนาคารที่กลายเป็นศูนย์ความคิดชั่ววูบเริ่มแล่นเข้ามาในหัวหรือเธอควรจะลองหาทางยืมเงินอีกสักครั้งเพื่อจะเอาเงิน 4,000 นั้นกลับคืนมาให้ได้เมื่อความกลัวที่จะสูญเสียมีอำนาจเหนือเหตุผลมะลิถูกดึงเข้าสู่กลุ่มแชทขนาดใหญ่ที่มีสมาชิกนับร้อยคนผู้ดูแลรินบอกว่านี่คือกลุ่มของคนระดับ VIP ที่กำลังสร้างรายได้มหาศาลทันทีที่เธอเข้าร่วมหน้าจอโทรศัพท์ก็เด้งรัวไม่หยุดด้วยภาพสลิปการโอนเงินคืนหลักหมื่นหลักแสนบาทสมาชิกคนหนึ่งพิมพ์ว่าขอบคุณแอดมินมากค่ะวันนี้ได้ค่าเทอมลูกแล้วอีกคนส่งภาพกระเป๋าแบรนด์เนมพร้อมคำบรรยายว่างานง่ายมากแค่กล้าลงทุนก็ได้กำไรนี่คือกลวิธีทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการสร้างหลักฐานทางสังคมที่จอมปลอมมะลิที่กำลังโดดเดี่ยวและหมดหวังเมื่อเห็นคนอื่นทำได้จริงความระแวงที่มีอยู่ก็ถูกกลบด้วยความโลภและความเชื่อมั่นที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเป็นระบบเธอไม่รู้เลยว่าสมาชิกเกือบทั้งหมดในกลุ่มนั้นคือหน้าม้าที่ถูกจ้างมาเพื่อละครฉากใหญ่ที่เธอเป็นผู้ชมเพียงคนเดียวท่ามกลางเสียงแจ้งเตือนที่ดังระงมมะลิตัดสินใจทักหาแม่ที่ต่างจังหวัดเธออ้างว่ามีธุระสำคัญต้องใช้เงินด่วนที่สุดเพื่อเป็นค่าประกันการทำงานออฟฟิศแห่งหนึ่งแม่ที่ไม่ได้มีเงินมากมายอะไร
ยอมเอาทองเส้นสุดท้ายที่เป็นมรดกไปจำนำเพื่อส่งเงิน 8,000 บาทมาให้ลูกสาวด้วยความรักและหวังดีมะลิได้รับเงินนั้นมาด้วยมือที่สั่นยิ่งกว่าเดิมความกดดันครั้งนี้มันหนักหนากว่าครั้งไหนๆเพราะมันคือเงินหยาดเหงื่อของแม่เธอโอนเงิน 8,000 บาทนั้นเข้าบัญชีเดิมของมิจฉาชีพทันทีโดยหวังว่านี่จะเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขความทุกข์ทั้งหมดออกไปได้แต่พอนาฬิกาเดินผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีผู้ดูแลรินก็ส่งข้อความกลับมาด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยคราวนี้ไม่มีคำปลอบโยนนุ่มนวลแต่เป็นน้ำเสียงที่ดูเคร่งเครียดว่าน้องมะลิคะเกิดปัญหาใหญ่แล้วค่ะยอดที่น้องโอนมาเป็นช่วงที่ระบบกำลังอัปเดตพอดีทำให้เงินติดอยู่ในท่อโอนเงินน้องต้องโอนเงินจำนวน 15,000 บาทเพื่อเป็นการกระทุ้งยอดให้ระบบทำงานต่อไม่อย่างนั้นเงินทั้งหมด10,000 กว่าบาทของน้องจะสูญหายไปถาวรและทางเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นหัวใจของมะลิเหมือนถูกบีบจนแตกสลายเธอพิมพ์ข้อความกลับไปทั้งน้ำตาว่าพี่คะหนูไม่เหลือเงินแล้วจริงๆนั่นเป็นเงินทองเส้นสุดท้ายของแม่หนูแต่คำตอบที่ได้รับกลับมามีเพียงความเย็นชาว่าถ้าหาเงินมาไม่ได้ภายในครึ่งชั่วโมงนี้พี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะคะยอดจะถูกตัดทิ้งทันทีมะลิมองหน้าจอที่เริ่มนิ่งสนิทไปทุกทีทันใดนั้นมีข้อความจากบุคคลนิรนามในกลุ่มแชททักส่วนตัวเธอมาว่าน้องคะพี่เห็นน้องโดนเหมือนพี่เลยพี่มีวิธีหาเงินด่วนมาแก้ปัญหาอยากลองฟังไหมมะลิที่กำลังสิ้นหวังและมืด8ด้านสายตาของเธอจ้องมองข้อความนั้นราวกับเห็นฟางเส้นสุดท้ายกลางมหาสมุทรโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าฟางเส้นนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่โซ่ตรวนเส้นใหม่ที่จะฉุดเธอให้จมดิ่งลงไปสู่จุดที่ไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้อีกได้เสียงแจ้งเตือนข้อความที่ดังท่ามกลางความเงียบสงัดของห้องเช่าในเวลาเกือบเที่ยงคืนไม่ต่างอะไรกับเสียงระฆังช่วยชีวิตสำหรับคนอย่างมะลิที่กำลังจะจมน้ำข้อความจากหญิงสาวปริศนาที่ใช้นามสมมุติว่านิดทักเข้ามาด้วยท่าทีเห็นอกเห็นใจเธอเล่าว่าเคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับมะลิเป๊ะเคยสูญเงินไปเกือบท้อถอยแต่สุดท้ายเธอก็ได้เงินทั้งหมดคืนมาพร้อมกำไรเพียงเพราะตัดสินใจสู้ต่อในเฮือกสุดท้ายมะลิที่กำลังมืด8ด้านไม่ได้เฉลียวใจเลยว่านี่คือกลวิธีที่เรียกว่าหน้าหมาเหงาที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมาเพื่อปิดช่องว่างความลังเลในใจเหยื่อนิดเริ่มแนะนำช่องทางที่เธอบอกว่าเป็นทางลัดโดยการส่งหน้าเว็บไซต์ของแหล่งเงินทุนนอกระบบรายหนึ่งมาให้เธอบอกว่าพี่คนนี้ใจดีกู้จ่ายรายวันได้จริงและที่สำคัญคืออนุมัติไวมากเพื่อเอาไปปิดงานในระบบให้จบไปมะลิจ้องมองข้อความนั้นด้วยความหวังที่ริบหรี่แต่รุนแรงเธอเริ่มประเมินความเสี่ยงที่บิดเบี้ยวไปจากความจริงความคิดที่ว่าถ้าได้เงินคืนมาทุกอย่างที่ยืมมาก็จะถูกชดใช้จนหมดมันกลายเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เธอเห็นความอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าในที่สุดมะลิก็กดเข้าไปในช่องทางที่นิดแนะนำเธอถูกขอข้อมูลส่วนตัวอย่างละเอียดทั้งภาพถ่ายบัตรประชาชนภาพถ่ายหน้าตรงคู่กับบัตรและที่สำคัญที่สุดคือการขอเข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์มือถือทั้งหมดด้วยความรีบร้อนและกดดันจากเวลาที่ผู้ดูแลรินขู่ว่าจะตัดสิทธิ์มะลิยอมตกลงทุกอย่างโดยไม่อ่านเงื่อนไขแม้แต่บรรทัดเดียวเงินจำนวน 15,000 บาทถูกโอนเข้าบัญชีเธอในเวลาไม่ถึง10นาทีแต่มันมาพร้อมกับภาระที่หนักอึ้งเพราะเงินที่เข้าบัญชีจริงๆมีเพียง 9,000 บาทส่วนอีก 6,000 ถูกหักเป็นค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ยล่วงหน้าแต่นาทีนั้นมะลิไม่สนยอดเงินที่หายไปเธอรีบโอนเงิน 9,000 นั้นรวมกับเงินที่เหลือติดก้นถุงโอนกลับเข้าไปในระบบเดิมทันทีเพื่อหวังจะให้ยอดรวมครบตามที่รินต้องการหัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอกขณะที่พิมพ์บอกรินว่าพี่คะหนูโอนไปแล้วนะคะตรวจสอบให้หนูทีความเงียบหลังจากส่งข้อความนั้นไปช่างยาวนานและทรมานเหลือเกินมะลินั่งกอดเข่ามองหน้าจอโทรศัพท์ที่เริ่มสะท้อนภาพใบหน้าอันทรุดโทรมของเธอในความมืดเธอภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่นึกได้ขอให้ฝันร้ายนี้จบลงเสียทีแต่ความจริงที่กำลังจะปรากฏหลังม่านนี้กลับกลายเป็นพายุที่รุนแรงกว่าเดิมหลายเท่าตัวเมื่อรินตอบกลับมาด้วยประโยคสั้นๆที่ทำให้โลกทั้งใบของมะลิหยุดหมุนคำตอบที่มะลิได้รับจากผู้ดูแลรินไม่ใช่การยืนยันการถอนเงิน
แต่มันคือประโยคที่ว่าน้องคะเนื่องจากน้องโอนเงินเข้ามาล่าช้ากว่าเวลาที่กำหนดไป5 นาทีระบบได้ทำการดีดน้องออกจากสถานะสมาชิกปกติและเปลี่ยนเป็นสถานะผู้ต้องสงสัยว่ามีการฟอกเงินตอนนี้ยอดเงินทั้งหมดของน้องซึ่งรวมแล้วเกือบ 30,000 บาทถูกอายัดโดยกรมตรวจสอบและทางเดียวที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจได้คือน้องต้องโอนเงินค่าค้ำประกันความโปร่งใสเข้ามาอีก 20,000 บาทคำว่าฟอกเงินทำให้มะลิสติหลุดโดยสมบูรณ์ความกลัวในสิ่งที่เธอไม่เข้าใจบวกกับความกดดันจากหนี้สินที่เพิ่งก่อขึ้นเมื่อครู่ทำให้เธอกรีดร้องออกมาอย่างไร้เสียงในห้องเช่าแคบๆน้ำตาไหลอาบแก้มจนมองหน้าจอไม่ชัดเธอพยายามอ้อนวอนพยายามอธิบายว่าเธอไม่มีเงินเหลือแล้วจริงๆแต่รินกลับเปลี่ยนท่าทีจากพี่สาวใจดีกลายเป็นคนเย็นชาและคมคูรินบอกว่าถ้าไม่โอนมานอกจากจะเสียเงินทั้งหมดแล้วข้อมูลของมะลิจะถูกส่งให้ตำรวจในข้อหาฟอกเงินและชื่อของเธอจะถูกขึ้นบัญชีดำทั่วประเทศในช่วงเวลาที่มะลิกำลังแตกสลายโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่รินและไม่ใช่นิดแต่มันคือเบอร์แปลกที่โทรเข้ามาด้วยน้ำเสียงหยาบคายเฮ้ยอีมะลิเงินกู้ 15,000 บาทน่ะเมื่อไหร่จะจ่ายดอกเบี้ยมันเดินทุกชั่วโมงนะเว้ยถ้ามึงเบี้ยวกูจะโทรไปหาแม่มึงที่บ้านหัวใจของมะลิหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเธอเพิ่งกู้มายังไม่ถึงชั่วโมงแต่พวกมันเริ่มคุกคามแล้วนี่คือความจริงที่น่าสยดสยองของการเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์พวกมันรู้หมดว่าใครคือแม่ใครคือเพื่อนและใครคือที่ทำงานของเธอสภาวะทางจิตวิทยาของมะลิตอนนี้เข้าสู่จุดที่เรียกว่าการยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงเธอถูกล้อมไว้ทุกทิศทางทั้งจากมิจฉาชีพที่แอบอ้างงานและมิจฉาชีพในคราบเงินกู้ความคิดของเธอเริ่มสับสนจนแยกแยะถูกผิดไม่ได้ความละอายใจต่อแม่ที่เอาทองไปขายความกลัวเพื่อนจะรู้ว่าเธอโกหกและความหวาดระแวงจะถูกดำเนินคดีทำให้เธอมองหาทางออกที่มืดมนยิ่งกว่าเดิมในขณะที่เธอกำลังนั่งร้องไห้จนแทบจะขาดใจนั้นมีข้อความจากเพื่อนร่วมกลุ่ม VIT อีกคนทักมาบอกว่าเขาเห็นใจมะลิมากและเขามีวิธีที่จะช่วยให้มะลิได้เงินก้อนใหญ่ในคืนเดียวเพื่อไปปิดหนี้ทั้งหมดแต่งานนี้ไม่ใช่แค่การดูคลิปวิดีโออีกต่อไปแล้วแต่มันคือการเปิดบัญชีและสแกนใบหน้าให้กับลูกค้าต่างชาติที่เป็นบริษัทคาสิโนออนไลน์มะลิเริ่มลังเลมือที่สั่นเทาเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามองอีกครั้งความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวว่าหรือนี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้เธอกลับไปเป็นมะลิคนเดิมได้จริงๆโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าก้าวต่อไปที่เธอจะเหยียบลงไปนั้นคือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียความเป็นคนไปตลอดกาลความหวังที่ดูเหมือนฟางเส้นสุดท้ายมักจะเย้ายวนให้เราคว้าไว้เสมอโดยเฉพาะเมื่อเรากำลังจะจมลงสู่ก้นบึ้งของความสิ้นหวังมะลิจ้องมองข้อความจากคนแปลกหน้าที่อ้างว่าจะช่วยเธอได้ด้วยการเปิดบัญชีออนไลน์มือที่สั่นจนควบคุมไม่ได้พยายามพิมพ์ตอบโต้กลับไปใจหนึ่งเธอก็รู้ดีว่านี่คือเรื่องที่เสี่ยงและไม่ถูกต้องแต่อีกใจที่ถูกความเครียดกัดกินจนแหว่งวิ่นกลับตะโกนบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วจะเอาเงินหมื่นที่ไหนไปคืนเจ้าหนี้นอกระบบที่กำลังข่มขู่แม่เธออยู่ในที่สุดความกลัวก็มีอำนาจเหนือศีลธรรมมะลิตอบตกลงตามคำแนะนำของชายคนนั้นเขาบอกให้เธอโหลดแอปพลิเคชันธนาคารใหม่ขึ้นมาแล้วทำตามขั้นตอนการเปิดบัญชีที่เขาจะส่งรหัสผ่านมาให้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในกระบวนการนี้ไม่ใช่ตัวเลขรหัสแต่มันคือนาทีที่เธอต้องส่องกล้องโทรศัพท์มาที่ใบหน้าของตัวเองเพื่อทำการยืนยันตัวตนแสงแฟลชจากหน้าจอกระทบดวงตาที่บวมช้ำจากการร้องไห้ของเธอเป็นจังหวะราวกับมันกำลังเก็บภาพวิญญาณของเธอไปขายให้กับปีศาจมะลิรู้สึกเย็นหวาบไปทั้งหลังขณะที่ทำตามคำสั่งให้หันซ้ายหันขวาและกระพริบตาเธอไม่รู้เลยว่าการสแกนใบหน้าครั้งนี้คือการมอบอำนาจให้มิจฉาชีพนำชื่อของเธอไปใช้เป็นเส้นทางไหลผ่านของเงินที่ได้มาจากการทำผิดกฎหมายนับล้านบาทเมื่อกระบวนการเสร็จสิ้นชายคนนั้นบอกให้เธอรอรับเงิน 5,000 บาทเป็นค่าตอบแทนเบื้องต้นเพื่อไปต่อลมหายใจแต่นาทีที่ยอดเงิน 5,000 เข้าบัญชีมาจริงๆความดีใจของมะลิกลับอยู่ได้ไม่ถึงวินาทีเพราะสิ่งที่ตามมาคือข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารเดิมที่เธอมีอยู่ว่า
บัญชีของเธอถูกระงับการใช้งานชั่วคราว เนื่องจากตรวจพบธุรกรรมที่ผิดปกติมะลิพยายามทักหาชายคนเดิมที่บอกว่าจะช่วย แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า เขาบล็อกเธอไปแล้วหลังจากที่ได้สิ่งที่ต้องการไป ความหนาวเหน็บเริ่มเกาะกินใจมะลิมากกว่าเดิม เมื่อเธอลองกดเข้ากลุ่มแชท VIP ที่เคยอยู่ เพื่อขอความช่วยเหลือจากแอดมินริน แต่กลับพบว่าเธอถูกเตะออกจากกลุ่มไปแล้วอย่างไร้เยื่อใย หน้าจอโทรศัพท์ที่เคยเป็นหน้าต่างแห่งความหวัง ตอนนี้กลายเป็นเพียงกระจกเงาที่สะท้อนภาพหญิงสาวที่สูญเสียทุกอย่างไป แม้กระทั่งชื่อเสียงและความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง ในตอนนั้นเองเสียงเรียกเข้าจากเบอร์ของแม่ที่บ้านต่างจังหวัดก็ดังขึ้น แต่มันไม่ใช่เสียงนุ่มนวลที่คุ้นเคย เพราะทันทีที่กดรับกลับเป็นเสียงชายชะกันที่ตะโกนขู่กรันโชคผ่านทางโทรศัพท์ของแม่ว่าถ้าลูกสาวไม่จ่ายหนี้ที่ติดไว้พรุ่งนี้บ้านที่แม่ซุกหัวนอนอยู่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมะลิซุดลงกับพื้นห้องเย็นๆลมหายใจติดขัดจนแทบจะขาดใจเธอเพิ่งสำนึกได้ว่าการพยายามหนีจากกับดักหนึ่งกลับพาเธอไปสู่อีกกับดักที่โหดเหี้ยมยิ่งกว่าและครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่เธอที่ต้องรับผิดชอบเสียงกรีดร้องของแม่ที่ลอดผ่านโทรศัพท์มาในนาทีนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลงบนหัวใจของมะลิซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ้าหนี้นอกระบบที่มะลิไปขอกู้มาในพาร์ทก่อนหน้าเริ่มลงมือคุกคามครอบครัวของเธอจริงๆพวกมันไม่ได้แค่โทรขู่แต่มันใช้วิธีการส่งรูปภาพบ้านของแม่ที่มีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาวนเวียนอยู่หน้าประตูมาให้มะลิดูในข้อความส่วนตัวจิตวิทยาของพวกมิจฉาชีพเหล่านี้คือการทำลายความเข้มแข็งทางใจของเหยื่อด้วยการพุ่งเป้าไปที่คนที่เหยื่อรักที่สุดมะลิพยายามรวบรวมสติที่หลงเหลืออยู่พิมพ์ข้อความอ้อนวอนขอร้องเจ้าหนี้คนนั้นว่าขอเวลาอีกเพียงแค่2 วันแต่คำตอบที่ได้มากลับเป็นคำด่าทอที่หยาบคายและรุนแรงยิ่งกว่าเดิมพวกมันบอกว่าตอนนี้ยอดหนี้จาก 9,000 บาทที่เธอได้รับจริงได้พุ่งขึ้นเป็น 25,000 บาทแล้วเพราะรวมค่าเสียเวลาและดอกเบี้ยรายชั่วโมงมะลิรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องที่เพดานกำลังเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆจนเธอแทบไม่มีอากาศหายใจในขณะที่เธอกำลังจมกองทุกข์เพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยและเพื่อนสนิทอย่างฟ้าก็เริ่มโทรมาหาเธอทีละคนแต่ละคนถามด้วยน้ำเสียงตกใจและระแวงว่าทำไมมีเบอร์แปลกๆโทรไปหาพวกเขาแล้วบอกว่ามะลิเอาชื่อพวกเขาไปอ้างอิงในการกู้เงินเสียเงินมะลิอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีเธอไม่ได้ทำแบบนั้นแต่พวกมิจฉาชีพเงินกู้ที่เธอเผลอให้สิทธิ์เข้าถึงรายชื่อติดต่อในโทรศัพท์ไปได้ทำการสุ่มโทรหาทุกคนเพื่อประจานและกดดันเธอความสัมพันธ์ที่เธอสร้างมาทั้งชีวิตกำลังพังทลายลงเพียงเพราะความอยากได้งานทำเพียงไม่กี่วันมะลิพยายามโทรกลับไปหาแม่เพื่อจะบอกความจริงและขอโทษแต่แม่กลับไม่รับสายเธออีกเลยมีเพียงข้อความสั้นๆส่งมาจากน้องสาวที่อยู่บ้านเดียวกันว่าพี่ทำอะไรลงไปแม่ความดันขึ้นจนต้องเข้าโรงพยาบาลทุกคนในหมู่บ้านรู้กันหมดแล้วว่าพี่เป็นหนี้พนันและโดนโกงคำว่าหนี้พนันทำให้มะลิแทบคลั่งเธอไม่ได้เล่นพนันเธอเพียงแค่อยากหางานทำเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวแต่ในสายตาของคนอื่นที่ได้รับข้อมูลบิดเบือนจากพวกมิจฉาชีพเธอคือคนล้มเหลวที่ผลาญเงินครอบครัวจะหมดสิ้นท่ามกลางความมืดมิดในใจมะลิได้รับการแจ้งเตือนใหม่อีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่จากมิจฉาชีพแต่เป็นหมายเรียกจากสถานีตำรวจที่ถูกส่งมาในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ชื่อของเธอถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนเนื่องจากบัญชีที่เธอเปิดให้ชายคนนั้นไปถูกใช้เป็นบัญชีม้าในการโอนเงินที่ไปหลอกเหยื่อคนอื่นต่ออีกทอดหนึ่งมะลินั่งจ้องมองข้อความนั้นด้วยความรู้สึกชาไปทั้งตัวความหวังที่จะมีชีวิตที่ปกตินั้นดูห่างไกลออกไปทุกทีเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งสายตาที่ว่างเปล่าเลื่อนไปที่แชทของชายคนหนึ่งที่เคยทักมาในกลุ่ม VIP ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วคนที่เธอมองข้ามไปเพราะคิดว่าเขาคือมิจฉาชีพเหมือนคนอื่นแต่เขาคนนี้ทิ้งข้อความไว้ว่าถ้าอยากจบเรื่องนี้แบบไม่เสียคนไปมากกว่านี้ให้ไปที่โรงพักที่ใกล้ที่สุดตอนนี้เลยอย่ารอให้พวกเขามาหาถึงหน้าห้อง
มะลิเริ่มลังเลว่านี่จะเป็นแผนการใหม่อีกหรือไม่ หรือนี่จะเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่หลังม่านสีเทานี้จริงๆ แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจทำอะไร เสียงทุบประตูห้องเช่าของเธอก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงตะโกนที่บอกให้เธอเปิดประตูเดี๋ยวนี้ เสียงทุบประตูห้องเช่าที่ดังรัวราวกับจะพังเข้ามาทำให้ลมหายใจของมะลิสะดุดขาดตอน เธอตัวสั่นงันงก ราวกับลูกนกที่ติดอยู่ในกรงที่กำลังจะถูกเผา ความคิดในหัวตีกันยุ่งเหยิงไปหมด ระหว่างการตัดสินใจหนีออกทางหน้าต่าง หรือจะยอมเปิดประตูรับความจริงที่โหดร้าย ทันทีที่เธอยอมเอื้อมมือที่สันเทาไปปลดล็อก สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่ชายชะกันชุดดำจากแก๊งเงินกู้ แต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดนอกเครื่องแบบ2 นาย พร้อมหมายค้นและหมายเรียกในมือ วินาทีที่กุญแจมือเย็นเฉียบสัมผัสกับข้อมือเล็กๆของเธอมะริรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังคลืนลงมาต่อหน้าต่อตา เธอไม่ได้ถูกจับในฐานะเหยื่อที่ถูกโกงเงิน แต่ถูกจับในฐานะผู้สมรู้คิดในขบวนการช่อโกงประชาชน จากการเป็นบัญชีม้าที่เธอเพิ่งทำลงไปเพราะความจนตรอก ภาพของตัวเองที่เคยฝันว่าจะเรียนจบ มีงานทำที่ดีและส่งเงินกลับไปเลี้ยงดูแม่ที่ต่างจังหวัด บัดนี้กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวความทรงจำที่ถูกเหยียบย่ำด้วยความโง่เขลาและความโลภที่มิจฉาชีพขุดหลุมล่อไว้ ภายในห้องสืบสวนที่สว่างจ้าด้วยแสงไฟนีออนจนแสบตามะลินั่งก้มแน่นิ่ง น้ำตาแต่ละหยดที่หยดลงบนโต๊ะไม้ขัดมันสะท้อนถึงความสมเพชตัวเอง เธอต้องเล่าความจริงทุกอย่างตั้งแต่วินาทีแรกที่กดดูโฆษณาในโทรศัพท์ การโอนเงินหลักร้อยจนถึงหลักหมื่น และการยอมสแกนใบหน้าเพื่อแลกกับเงิน 5,000 บาทที่เธอแทบไม่ได้ใช้มันเลยสักบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจถอนหายใจยาวพร้อมกับบอกเธอว่าบัญชีที่เธอเปิดให้นั้นมีเงินหมุนเวียนจากการหลอกเหยื่อคนอื่นๆทั่วประเทศรวมแล้วหลายล้านบาทภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงและเหยื่อเหล่านั้นบางคนสิ้นเนื้อประดาตัวจนคิดสั้นเสียชีวิตไปแล้วก็มีคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจมะลิเธอไม่ได้แค่เสียเงินตัวเองแต่เธอกลายเป็นเครื่องมือที่ทำลายชีวิตคนอื่นโดยไม่ตั้งใจความรู้สึกผิดนี้มันหนักอึ้งยิ่งกว่าหนี้สินทั้งหมดที่เธอแบกไว้เสียอีกในขณะที่เธอกำลังจมดิ่งอยู่ในกองเพลิงแห่งความรู้สึกผิดเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เธอโทรศัพท์ได้1 สายมะริกดเบอร์ที่คุ้นเคยที่สุดด้วยปลายนิ้วที่ไร้เรี่ยวแรงเมื่อปลายสายรับสายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและแหบพราของแม่ที่เพิ่งฟื้นจากโรงพยาบาลมะลิก็ไม่อาจกลั้นเสียงสะอื้นได้อีกต่อไปเธอกระซิบคำว่าขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านสายโทรศัพท์โดยที่เธอเองก็ไม่รู้เลยว่าคำขอโทษนั้นจะเพียงพอสำหรับความพินาศที่เธอได้ก่อขึ้นหรือไม่และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการติดคุกคือการที่เธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับภาพจำว่าเธอคือต้นเหตุที่ทำให้แม่ต้องเกือบเอาชีวิตไม่รอดบทเรียนที่แลกมาด้วยอิสรภาพและชื่อเสียงของมะลิคือกระจกเงาแห่งกรรมที่สะท้อนให้เห็นความจริงอันเจ็บปวดว่าในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเงินตราความใจร้อนและความอยากมีอยากได้โดยไร้สติคืออาหารชั้นดีของเหล่าปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่หลังหน้าจอการที่มะลิยอมก้าวข้ามเส้นแบ่งความถูกต้องเพียงเพราะต้องการเอาตัวรอดกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดเธอไว้กับตราบาปไปตลอดชีวิตแม้สุดท้ายเธอจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จนสามารถขยายผลไปถึงกลุ่มผู้ร่วมขบวนการบางส่วนได้และได้รับความเมตตาจากศาลให้รอลงอาญาแต่นั่นก็ไม่อาจเรียกคืนความเชื่อใจจากคนรอบข้างหรือเรียกทองเส้นสุดท้ายของแม่กลับคืนมาได้เลยทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ของมะลิในวันที่เธอกลับมายืนอยู่ในโลกภายนอกอีกครั้งคือการยอมรับความจริงและเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เธอตัดสินใจใช้เรื่องราวความพ่ายแพ้ของตัวเองเป็นอาวุธในการแจ้งเตือนคนอื่นเธอทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาชดใช้หนี้สินให้เพื่อนและหาเงินไปไถ่ทองคืนให้แม่ด้วยหยาดเหงื่อที่แลกมาด้วยงานสุจริตจริงๆแม้มันจะช้าและเหนื่อยยากแต่มันคือเงินที่นอนหลับฝันดีได้ทุกคืนโดยไม่ต้องหวาดระแวงเสียงแจ้งเตือนจากหน้าจอโทรศัพท์ความจริงที่มักถูกซ่อนไว้หลังม่านในเรื่องนี้คือมิจฉาชีพไม่ได้เก่งกาจไปกว่าเราแต่พวกเขาแค่รู้จักใช้จุดอ่อนที่สุดของมนุษย์นั่นคือความหวังและความกลัวมาเป็นเครื่องมือหากเราไม่หยุดชะงักเมื่อเห็นข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงหากเราไม่ปล่อยให้ความเสียดายเงินก้อนแรกมาจูงจมูกให้เราโอนเงินก้อนที่2และ3ตามไปม่านสีเทาผืนนี้ก็ไม่อาจปิดบังดวงตาของเราได้
บทสรุปของมะลิสอนให้เรารู้ว่า งานที่ดูคลิปแล้วได้เงินง่ายๆนั้นไม่มีอยู่จริง มีเพียงหยาดเหงื่อและความเพียรเท่านั้นที่เป็นของจริง หากคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่มืดแปดด้าน และเห็นแสงสว่างที่ดูเย้ายวนใจผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ขอให้หยุดคิดสักนิดว่า แสงนั้นคือทางออก หรือเป็นเพียงแสงจากกองไฟที่จะเผาผลาญชีวิตคุณให้เป็นจุ่น อย่าปล่อยให้ความลำบากชั่วคราวพาคุณไปสู่หายนะถาวร เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่แอดมินใจดีในโลกเสมือนคนไหนทั้งสิ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวชีวิตที่ถูกตีแผ่เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวของมะลิจะเป็นวัคซีนคุ้มกันใจให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่รอการเปิดเผย เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านกับรายการหลังม่านสีเทาสวัสดีครับ